เวลาที่เราพูดถึงการอ่านงบการเงินของบริษัทสักแห่งเนี่ยหลายคนมักจะคาดหวังให้มันเหมือนกับการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะแบบว่าทุกอย่างควรจะตรงไปตรงมาใช่ครับคือแบบวัดความดันเจาะเลือดแล้วตัวเลขมันก็บอกได้เลยว่าแข็งแรงดีหรือว่ามีอะไรผิดปกติมันน่าจะเป็นแค่เรื่องของสีขาวกับสีดำใช่ไหมคะใช่ครับผมคือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบตัวเลขที่บอกสถานะแบบฟันธงลงไปเลยอะครับอย่างเช่นกำไรโตแปลว่าดีกำไรหดแปลว่าแย่อะไรแบบนี้ครับมันทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็จัดหมวดหมู่การลงทุนได้ง่ายแต่พอเราก้าวเข้าสู่โลกของการลงทุนจริงๆอะค่ะโดยเฉพาะในสมรภูมิห่วงโซ่อุปทานระดับโลกไอ้เครื่องสแกนสุขภาพที่ว่านั้นมันมักจะรวนนะคะใช่เลยครับสิ่งที่เราเห็นบนหน้ากระดาษบรรทัดแรกกับสิ่งที่เป็นโครงสร้างลึกๆที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยมันมักจะเป็นภาพสะท้อนที่ซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยหมอกควันค่ะซึ่งถ้าเรามองไม่ออกเนี่ยมันก็คือภาพลวงตาทางบัญชีในระยะสั้นเลยนะครับที่แบบทำให้หลายคนตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายๆเลยล่ะครับยินดีต้อนรับเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยเรามีกองเอกสารงบการเงินฉบับเต็มบทวิเคราะห์แล้วก็แผนยุทธศาสตร์ประจำไตรมาส 1 ปี 2569 ของ AAI มาคุยกันค่ะครับผมบริษัท Asian Alliance International จำกัดมหาชนนะครับใช่ค่ะภารกิจหลักของเราวันนี้คือการแกะรอยหาคำตอบว่าตัวเลขงบการเงินบรรทัดแรกที่ดูสะบักสะบอมอย่างหนักเนี่ยมันกำลังซ่อนสัญญาณแบบไหนไว้เบื้องหลังบ้างถือเป็นภารกิจที่ต้องใช้ความละเอียดพอสมควรเลยครับเพราะโจทย์สำคัญคือเราต้องแยกให้ออกระหว่างบาดแผลชั่วคราวจากสภาพแวดล้อมกับปัญหาเชิงโครงสร้างของตัวธุรกิจเองครับถูกต้องเลยค่ะก่อนหน้านี้ตลาดอาจจะมองภาพรวมของ AAI ในไตรมาสนี้เปรียบเสมือนแบบพญาแมวเหมียวที่กำลังหมอบนิ่งหดตัวให้เล็กที่สุดเพื่อหลบพายุหิมะนะคะเป็นพายุหิมะลูกใหญ่ซะด้วยสิครับใช่ค่ะพายุหิมะการปรับลดสต็อกสินค้าในแถบอเมริกาเหนือไงคะแต่ว่าถ้าเรามาแกะรอยกันจริงๆเนี่ยภาพมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะโอเคเรามาเริ่มจากแผลสดที่หน้าแรกกันก่อนเลยค่ะได้เลยครับหน้าแรกนี่ทำเอาหลายคนสะดุ้งเลยนะครับใช่ค่ะสิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจตอนเปิดงบไตรมาส 1ของปี69ออกมาก็คือรายได้รวมอยู่ที่ 1,621.44 ล้านบาทคือมันหดตัวลงไปแบบลบ 15.49% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือแบบ YOY อะค่ะโหหายไป 15% นี่เยอะนะครับและยังไม่พอนะคะตัวเลขกำไรสุทธิส่วนแต่เป็นของบริษัทใหญ่เนี่ยร่วงลงไปอยู่ที่ 137.45 ล้านบาทหดตัวแรงถึงลบ 46.86% YOY เลยค่ะฮะเกือบครึ่งเลยนะครับนั่นใช่ค่ะแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ก็ย่อตัวลงมาเหลือแค่ 11.62% จากปีก่อนที่เขาทำได้ถึง 18.08% นะคะตัวเลขดรอปลงมาหมดเลยนะครับเนี่ยคำถามแรกเลยนะคะถ้างบมันดูเลือดสาดขนาดนี้เนี่ยทำไมเราถึงยังต้องมานั่งวิเคราะห์รายละเอียดของมันอยู่อีกคะคือมันไม่ได้แปลว่าเขาสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปแล้วหรอคะสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือถ้าเราชำแหละลึกลงไปในตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ติดลบเนี่ยเราจะพบว่ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่อง Product สู้คู่แข่งไม่ได้ครับอ้าวไม่ใช่หรอคะแล้วมันคืออะไรล่ะคะแต่มันคือผลกระทบเชิงโครงสร้างจากปัจจัยภายนอกล้วนๆเลยครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าสมรภูมิหลักของ AAI กว่า 80% เนี่ยคือการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดานะครับตลาดใหญ่มากนะคะนั่นใช่ครับซึ่งพันธมิตรคู่ค้ารายใหญ่ในโซนนั้นเนี่ยเขากำลังติดหล่มวัฏจักรที่เรียกว่า destocking cycle หรือการระบายสต็อกสินค้าอยู่ครับเดี๋ยวนะคะขอเจาะตรงนี้นิดนึงค่ะไอ้คำว่า destocking เนี่ยคือเราได้ยินกันมาพักใหญ่แล้วนะคะทำไมรอบนี้มันถึงลากยาวนานกว่าที่ตลาดคาดการไว้ล่ะคะคือกลไกของมันเกิดจากช่วงก่อนหน้านี้ครับที่มีปัญหา supply chain disruption คู่ค้าในอเมริกาเขาก็เลยสั่งของตุนไว้แบบ over order เพราะกลัวมีของขายไงครับเข้าใจละคือตอนนั้นของขาดตู้คอนเทนเนอร์ขาดก็เลยสั่งเผื่อไว้เยอะๆใช่ไหมคะถูกต้องครับแต่พอสถานการณ์คลี่คลายผนวกกับภาวะเงินเฟ้อที่ทำให้กำลังซื้อผู้บริโภคสะดุดไปพักหนึ่งของในโกดังมันก็เลยระบายออกช้ากว่าปกติอะครับแล้วพอมันระบายช้ามันก็กระทบมาถึงผู้ผลิตอย่าง AI โดยตรงเลยใช่เลยครับการที่คู่ค้ายังมีของเต็มโกดังเขาก็ต้องสั่งเบรกออเดอร์ล็อตใหม่ไว้ก่อนนี่คือสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้ตัวเลขบรรทัดบนสุดหรือรายได้มันหดหายไปชั่วคราวครับ
ไม่ใช่ว่าน้องหมาน้องแมวที่อเมริกาเลิกกินอาหารของ AI นะครับ เข้าใจเลยค่ะ แบบนี้นี่เอง และก็อีกประเด็นที่เห็นในบทวิเคราะห์นะคะ คือเรื่องแรงลมต้านจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือ translation headwind นะคะ เรื่องค่าเงินบาทแข็งค่านี่ตัวดีเลยครับ ใช่ไหมคะ คือในไตรมาสแรกเนี่ยเงินดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาท แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เวลาเราพูดถึงบริษัทที่ส่งออกระดับ 80% แบบนี้เนี่ย ตามปกติเขาต้องมีการทำ hedging หรือประกันความเสี่ยงค่าเงินไว้ใช่ไหมคะ เป็นคำถามที่นักลงทุนหลายคนสงสัยกันมากครับ ใช่ค่ะ ทำไมถึงยังดวลผลกระทบหนักจนอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM เนี่ยร่วงลงมาเหลือแค่ 11.62% ได้ล่ะคะ ต้องอธิบายกลไกแบบนี้ครับ คือการทำ hedging เนี่ยมันช่วยป้องกันความเสี่ยงของกระแสเงินสดในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้ครอบคลุม 100% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ อ๋อ คือเขาไม่ได้ล็อกค่าเงินไว้ทั้งหมดทุกออเดอร์ ใช่ครับ แล้วก็มักจะทำเป็นรอบๆระยะเวลาด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง AAI ขายของได้เงินดอลลาร์เท่าเดิมก็จริง แต่พอนำกลับมาแปลงเป็นเงินบาทเพื่อลงบัญชีเนี่ยตัวเลขรายได้ที่เป็นเงินบาทมันก็เลยหดลงอะครับ ฮึซึ่งนั่นก็กระทบรายได้โดยตรงเลย เลยก็คือเรื่องของต้นทุนคงที่หรือ fixed cost ครับ ต้นทุนคงที่ ตรงนี้ล่ะค่ะที่อยากให้เราลองนึกภาพตามกันดูนะคะ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งอะค่ะ เป็นร้านระดับไฟดิเนิ่งเลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ลูกค้าโต๊ะใหญ่สุด VIP สุดเนี่ยโทรมาขอเลื่อนการจัดเลี้ยงกระทันหัน เพราะว่าแขกเขายังเคลียร์งานไม่เสร็จ โหแบบนี้ร้านก็แย่เลยสิครับ ใช่ค่ะ แต่ในฐานะร้านอาหารเนี่ยเราเซ็นสัญญาเช่าที่ไปแล้ว เปิดเตาอบอุ่นเครื่องรอไว้แล้วค่าไฟก็เดินแล้วเชฟก็สแตนบายอยู่ในครัว ต้นทุนพวกนี้มันวิ่งไปแล้วทุกวันถูกไหมคะ วิ่งไปแล้วแถมหยุดไม่ได้ด้วย ใช่ค่ะ พอรายได้ก้อนใหญ่เลื่อนออกไป ต้นทุนต่อหัวมันก็เลยพุ่งกระฉูดกำไรขั้นต้นของร้านก็เลยโดนบีบจนแทบไม่เหลือกลไกของ AAI ก็คือภาพนี้เลยใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร ค่าโรงงาน ค่าสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยมันไม่ได้ลดลงตามออเดอร์ที่ชะลอตัวนะครับ แปลว่ารายได้ลดแต่รายจ่ายหลักๆยังอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับ พอตัวหารอย่างปริมาณการขายมันน้อยลงเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยมันก็เลยพุ่งสูงขึ้น อัตรากำไรขั้นต้นมันถึงโดนกดดันอย่างหนักในไตรมาสแรกไงครับ มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ทางบัญชีมากกว่าเรื่องของประสิทธิภาพในการผลิตที่แย่ลงครับ โอเคค่ะ ทีนี้พอภาพหน้าแรกมันออกมาเป็นพายุหิมะลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าธุรกิจน่าจะเซไปเลย หรืออาจจะล้มพับไปเลยนะคะ ซึ่งถ้าดูแค่หน้าแรกก็คงคิดแบบนั้นครับ แต่ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นจุดพลิกผัน คือถ้าเราหยุดอ่านงบแค่บรรทัด YOY เนี่ยเราจะพลาดของสำคัญไปเลยค่ะ เพราะถ้าเราพลิกไปดูมิติของการเทียบกับไตรมาสที่แล้วหรือ QOQ ปรากฏว่าอะไรครับ ปรากฏว่ากำไรสุทธิของ AAI กลับพลิกดีดตัวขึ้นมาเติบโตได้ถึงบวก 25.30% QOQ เลยนะคะ โห โตขึ้นตั้ง 25% เลยนะครับ ใช่ค่ะ แถมอัตรากำไรสุทธิหรือ NPM เนี่ยก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาประคองไว้ที่ 8.48% จากที่ร่วงไปเหลือ 6.50% ในไตรมาสก่อนหน้าค่ะ เป็นการฟื้นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คำถามก็คือในเมื่อพายุมันยังพัดอยู่ เขาไปเอาพลังที่ไหนมาทำให้กำไรบรรทัดสุดท้ายมันฟื้นตัวได้ตั้ง 25%น่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ แล้วดูไส้ในนะครับ จะเห็นเลยว่าฝ่ายบริหารเขาไม่ได้นั่งรอให้ออเดอร์กลับมาอย่างเดียวนะครับ แปลว่าเขามีการขยับตัวทำอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ ใช่ครับ พวกเขาสับสวิตช์เข้าสู่โหมดควบคุมความเสียหายทันทีเลย สิ่งที่สะท้อนชัดเจนที่สุดคือตัวเลขค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ครับ ค่าใช้จ่ายหลังบ้านพวกนี้นี่เอง ครับผม เขากด SG&A ลงมาอยู่ที่ 88.54 ล้านบาท ซึ่งลดลง 10.12% YOY และลดลงถึง 13.97% QOQ เลยนะครับ โห ลดลงไปเยอะมากนะคะ แต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่นะคะ การหั่น SG&A ลงเยอะขนาดนี้เนี่ย มันเป็นการรีดไขมันจริงๆ หรือมันคือการอดอาหารจนอาจจะไปกระทบกับกล้ามเนื้อหลักของธุรกิจหรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่ดีครับ หมายถึงไปตัดงบที่จำเป็นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อย่างเช่นไปตัดงบการตลาดจนเสียพื้นที่ส่วนแบ่งตลาดให้คู่แข่งไปอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นข้อควรระวังที่ดีมากเลยครับในการวิเคราะห์ แต่ในกรณีของอุตสาหกรรมรับจ้างผลิตหรือ OEM อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย
โครงสร้างการขายส่วนใหญ่เป็นลักษณะ B2B กับลูกค้ารายใหญ่นะครับ อ๋อ คือ business to business ไม่ได้ขายปลีกให้คนทั่วไป ใช่ครับ มันไม่ใช่การสาดงบโฆษณาทีวีแบบ B2C ดังนั้นการลด SG&A ตรงนี้เนี่ยมันมาจากการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์ที่แม่นยำขึ้น การเจรจาต่อรองค่าขนส่งใหม่ แล้วก็การจัดการบุคลากรหลังบ้านให้ lean ที่สุดนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเพิ่ม efficiency ล้วนๆเลย ไม่ได้ไปตัดงบที่ใช้หาเงิน ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนว่าโครงสร้างหลังบ้านของเขามีความยืดหยุ่นสูงมาก การปรับลดค่าใช้จ่ายได้รวดเร็วขนาดนี้ คือสาเหตุหลักเลยนะครับที่กอบกู้กำไรบรรทัดสุดท้ายให้ฟื้น QOQ ได้อย่างสวยงามครับ โอเค ถ้างั้นแปลว่าฝ่ายบริหารเขาโชว์ให้เห็นแล้วนะคะว่า พวกเขาเอาตัวรอดเก่ง รีดน้ำหนักส่วนเกินออกไปได้ท่ามกลางพายุอะค่ะ เหมือนแมวที่สลัดขนช่วงหน้าหนาวเลย ใช่ครับ เป็นแมวที่คล่องตัวมาก แต่ว่าการเอาชีวิตรอดได้เนี่ยมันไม่ได้การันตีถึงการเติบโตนะคะ ถ้าเขาเอาแต่ลดต้นทุน แล้วเป้าหมายการเติบโตในปี 2569 ที่ตั้งไว้มหาศาลล่ะคะ พวกเขาจะทำยังไง เป้าหมายที่ว่านี่ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ พวกเขาตั้งเป้ายอดขายรวมปี 69 ไว้แข็งแกร่งมากค่ะ ที่ 7,600 ล้านบาท โดยเน้นไปที่อาหารสัตว์เลี้ยงถึง 6,800 ล้านบาทเลยนะคะ พวกเขาจะเอากำลังที่ไหนไปฮิตเป้าหมายระดับนั้นได้คะ ถ้ารายได้ตอนนี้ยังสะดุดอยู่ นั่นแหละครับคือจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่สำคัญมาก การจะไปถึงเป้า 7,600 ล้านบาทได้เนี่ยมันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ ซึ่ง AI เขาไม่ได้แค่ตั้งเป้าลมๆแรงๆนะครับ แปลว่าเขามีแผนรองรับไว้แล้วใช่ไหมคะ ครับผม เขากำลังเดินหน้าขยายคลังสินค้าอัตโนมัติแห่งที่ 2 ซึ่งเตรียมเปิดใช้งานช่วงต้นไตรมาส 3 ปี 69 นี้แล้วนะครับ พร้อมกับแผนสร้างอาคารผลิตแห่งใหม่ด้วย โห สร้างโรงงานใหม่เลยเหรอคะ แล้วเป้ากำลังการผลิตคือเท่าไหร่คะ เขาเล็งเป้ากำลังการผลิตรวมไว้สูงถึง 80,000 ตันเลยนะครับ ซ่อนอยู่ในงบดุลของเขาครับ ยังไงคะ แอบซ่อนเงินทองไว้เหรอคะ คือถ้าเราไปดูหน้าต่างงบดุลของ AAI นะครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ DE ratio เนี่ยต่ำเพียงแค่ 0.18 เท่านั้นเองครับ โห 0.18 นี่คือหนี้ต่ำมากเลยนะคะ ใช่ครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย จากการกู้ยืมสถาบันการเงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับ เป็น net cash position อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ หลายคนอาจจะมองว่า ว้าว ไม่มีหนี้แบงก์เลยเจ๋งมาก แต่ในมุมของการบริหารการเงินองค์กรหรือ corporate governance เนี่ย การที่บริษัทไม่มีหนี้แบงก์เลยมันแอบ inefficient หรือใช้โครงสร้างเงินทุนไม่คุ้มค่าหรือเปล่าคะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ หุ้นหรือ ROE มันดีขึ้น ใช่ไหมคะ เป็นมุมมองเชิงทฤษฎีที่ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ใช่ไหมล่ะคะ แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่มีหนี้เลยล่ะคะ คือถ้าเราอยู่ในยุคที่ดอกเบี้ยต่ำติดดินเนี่ย การกู้เงินมาลงทุนคือสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งครับ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงภาพรวมในบริบทปัจจุบัน ที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายทั่วโลกค้างอยู่ในระดับสูง แล้วก็มีความผันผวนเนี่ย อ๋อ ยุคดอกเบี้ยแพงนั่นเอง ใช่ครับ การใช้กลยุทธ์ zero interest bearing debt หรือการไม่มีหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยเลยเนี่ยมันกลับกลายเป็น capital investment mode หรือคู่เมืองทางยุทธศาสตร์ที่ส่งพลังมากนะครับ คูเมืองทางยุทธศาสตร์ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ มันทำงานยังไงคะ ก็คือการที่ AAI สามารถใช้กระแสเงินสดอิสระ หรือ internal cash flow ของตัวเอง มาขับเคลื่อนการลงทุนระดับใหญ่ๆ สร้างโรงงาน สร้างคลังสินค้าได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันทำให้พวกเขาไม่ต้องแบกรับแรงกดดันจากต้นทุนทางการเงินที่พุ่งสูงปรี๊ดนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าในขณะที่คู่แข่งบางรายอาจจะต้องชะลอการขยายโรงงานออกไป เพราะทนสู้ดอกเบี้ยกู้แบงค์ไม่ไหว แต่ AAI สามารถเดินหน้าก่อสร้างต่อไปได้ชิวๆแบบไร้แรงเสียดทานเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องที่สุดครับ และความแข็งแกร่งของกระแสเงินสดนี้เนี่ยมันยังสะท้อนออกมาในรูปของการจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ เรื่องปันผลนี่นักลงทุนชอบเลยค่ะ สถิติเขาเป็นยังไงบ้างคะ อย่างรอบปีที่ผ่านมานะครับรวมจ่ายปันผลสูงถึง 0.3349 บาทต่อหุ้น หรือคิดเป็น dividend yield ที่สูงเลี้ยวถึงเกือบ 96% ของกำไรสุทธิเลยนะครับ โห จ่ายปันผลเกือบเท่ากำไรที่หามาได้เลยนะคะเนี่ย ใจปั้มมาก ใช่ครับ สถิติการจ่ายปันผลระดับนี้ มันทำหน้าที่เป็นบัฟเฟอร์หรือเบาะรองรับแรงกระแทกชั้นหนาเลยครับ
ที่ช่วยพยุงราคาหุ้น และดึงดูดนักลงทุนระยะยาว ให้ยังคงถือหุ้นไว้ แม้ในยามที่ตลาดผันผวนแบบนี้ครับ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วนะคะว่าธุรกิจเนี่ยมีแผลถลอกภายนอกก็จริง แต่โครงสร้างกระดูกแล้วก็กระแสเงินสดข้างในแข็งแกร่งมาก อือหือแถมกำลังสร้างกล้ามเนื้อใหม่ โดยการขยายโรงงานอีกด้วยนะครับ ๆ ใช่เลยค่ะ ทีนี้เราต้องดึงข้อมูลทั้งหมดนี้ กลับมาสู่คำถามโลกแตกที่นักลงทุนทุกคนอยากรู้ที่สุดค่ะ คำถามว่าอะไรครับ นั่นก็คือมูลค่าหุ้นตอนนี้เนี่ยมันสะท้อนข่าวร้ายทั้งหมดที่ว่ามา หรือว่ามัน price in ไปหมดหรือยังคะ เรื่องนี้นำไปสู่หน้าปัดการประเมินมูลค่า หรือ valuation เลยครับ ค่ะ ตัวเลขมันบอกว่ายังไงบ้างคะ ปัจจุบันนะครับ AII Trade อยู่ที่ค่า PE ประมาณ 11.75 ถึง 11.82 เท่าครับ แล้วก็ค่า PBV อยู่ที่ 1.47 ถึง 1.48 เท่าครับ เดี๋ยวนะคะ ถามจริงๆนะคะ PE 11.7 เท่าเนี่ยสำหรับธุรกิจรับจ้างผลิตหรือ OEM มันถือว่าถูกจริงๆ หรือมันเป็น value trap กันแน่คะคือบางอุตสาหกรรมเนี่ย PE 11 นี่ถือว่าแพงแล้วนะคะ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังถดถอยเนี่ย PE 11 อาจจะแพงครับ แต่ถ้าเราดูธรรมชาติของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยง มันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ธรรมชาติมันเป็นยังไงคะ แตกต่างจากพวกอิเล็กทรอนิกส์ยังไงเอ่ย คือมันเป็นสินค้าที่ขับเคลื่อนด้วยเทรนด์ Pet Humanization ครับ ซึ่งมีความต้านทานต่อภาวะเศรษฐกิจสูงมาก อ๋อ ที่คนเลี้ยงสัตว์เหมือนลูกใช่ไหมคะ ใช่ครับ ต่อให้คนประหยัดแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ค่อยยอมให้สัตว์เลี้ยงกินของแย่ลงหรอกครับ นี่จริงค่ะ ยอมอดเองแต่ลูกต้องกินอิ่ม ฮ่าใช่ครับ ดังนั้นการที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมาจนเทรดในโซน PE ต่ำกว่า 12 เท่าเนี่ย มันบ่งชี้ว่าตลาดได้รับรู้ความกังวลเรื่อง destocking แล้วก็เรื่องอัตรากำไรที่หดตัวในระยะสั้นไปมากแล้วครับ แปลว่าข่าวร้ายมันสะท้อนในราคาไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ครับผม มันเคลื่อนไหวหิวอยู่ส่วนล่างที่ใกล้เคียงกับมูลค่าพื้นฐานปกติของมันแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงขาลงณจุดนี้จึงถือว่าค่อนข้างจำกัดมากๆครับ โอ้ ภาพ valuation ตรงนี้มันไปสอดคล้องกับหน้าปัดเทคนิคหรือ technical shield เลยนะคะ ยังไงครับ กราฟเทคนิคบอกอะไรเราบ้างครับ คือจากข้อมูลล่าสุดนะคะ ราคาหุ้นเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ 3.46 บาท ซึ่งเรามีแนวรับระดับประการหินที่อ้างอิงจากสถิติจุดต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์ หรือ 52 วิกโลค่ะ รอรับอยู่ตรงโซน 3.32 ถึง 3.40 บาทค่ะ ก็คือราคาลงมาใกล้จุดต่ำสุดในรอบปีแล้ว ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือ ราคามันถอยร่นลงมาจนหลังชนกำแพงหินผาแถวๆ 3.32 แล้วนะคะ ในทางจิตวิทยาเนี่ยมันสะท้อนว่าแรงขายมันเริ่มหมด หรือแบบคนไม่อยากขายต่ำกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ โซน 52 วีคโลมักจะเป็นจุดที่ valuation เริ่มทำงานครับ มันจะดึงดูดนักลงทุนระยะยาวหรือพวก value investor ให้เข้ามาสะสมหุ้น แล้วพอมีแรงซื้อสะสมเข้ามามันก็จะเกิดอะไรขึ้นคะ ทันทีที่วอลลุ่มเริ่มก่อตัวมากพอเนี่ย มันก็พร้อมที่จะพลิกฟื้นแนวโน้มราคากลับขึ้นไปได้ครับ ซึ่งถ้าสะสมวอลลุ่มได้มากพอนะคะด่านต่อไปที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านแรกก็คือที่ 3.58 ถึง 3.70 บาทค่ะ เป็นด่านแรกที่ต้องทะลุไปให้ได้สินะครับ ใช่ค่ะ และถ้าเครื่องยนต์ออเดอร์กลับมาทำงานผนวกกับแรงเหวี่ยงจากกำไร QOQ ที่เพิ่งฟื้นตัวบวก 25% นี้เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะพุ่งทะลุด่านใหญ่ ขึ้นไปเล่นในกรอบบนโซน 4.18 ถึง 4.30 บาทได้เลยนะคะ โหภาพนี้มันดูมีพลังมากเลยนะครับ ถ้าปัจจัยพื้นฐานกับกราฟเทคนิคมันมาบรรจบกันตรงจุดเปลี่ยนพอดีเป๊ะ ใช่ค่ะ มันคือจุดตัดระหว่างความคาดหวังที่ต่ำสุดกับสัญญาณฟื้นตัวระลอกแรกพอดีเลยค่ะ น่าจับตามองมากๆครับจังหวะนี้ ทีนี้เรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ไตรมาสแรกเนี่ยงบออกมาดูแย่เพราะว่าคู่ค้าดีสต็อกกิ้งแล้วก็ค่าเงินมันบีบกำไรขั้นต้น ครับ แต่บริษัทเขาก็ไหวตัวทันนะคะ หั่น SG&A รีบควบคุมค่าใช้จ่าย จนกำไรสุทธิฟื้นกลับมาบวก 25% QOQ ได้ ซึ่งถือว่าเก่งมากครับในการบริหารจัดการหลังบ้าน ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันก็เอาเงินสดในกระเป๋าตัวเองที่แบบไร้หนี้สินกวนใจเนี่ยไปสร้างคลังสินค้าอัตโนมัติ แล้วก็โรงงานแห่งใหม่รอไว้เลย แถมยังมีปันผลสูงคอยพยุงราคาหุ้นในโซนแนวรับสำคัญอีก ทุกอย่างมันเหมือนถูกเซตไว้รอจังหวะเวลาเลยนะคะเนี่ย คือเตรียมพร้อมกระโดดเต็มที่เลยครับ ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์วันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่
อาจจะทำให้หลายคนได้ฉุกคิด แล้วก็ลองเอาไปพิจารณาต่อดูครับ ว้าว มีมุมมองลับอะไรอีกคะ เชิญเลยค่ะ คือตลอดรายการเนี่ยเราคุยกันบนสมมุติฐานที่ว่าตลาดอเมริกาจะกลับมาสั่งออเดอร์ในระดับปกติ เท่ากับช่วงก่อนหน้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็คือพอล้ำโกดังระบายสต็อกเสร็จ เขาก็น่าจะสั่งของกลับเข้าสู่รอบปกติของเขานะคะ แต่ลองจินตนาการดูสิครับว่า อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคำว่าปกติมันถูกยกระดับสูงขึ้นไปอีก เดี๋ยวนะ สูงขึ้นไปอีก หมายความว่ายังไงคะ ลองมองข้ามเรื่องวงจรสต็อกสินค้าในระยะสั้น ไปที่เมกะเทรนด์โครงสร้างประชากรดูครับ กลุ่มคนรุ่นใหม่ หรือพวกมิลเลนเนียลส์เนี่ยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นกลุ่มคนเลี้ยงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อันนี้จริงค่ะ เพื่อนๆรอบตัวก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมากันหมดเลย แล้วพวกเขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์ไว้เฝ้าบ้านเฉยๆนะครับ แต่ดูแลเหมือนเป็นลูกคนหนึ่ง หรือที่เราเรียกว่า pet humanization นั่นแหละครับ พวกเขายอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อซื้ออาหารเกรดพรีเมียมให้ลูกๆของเขา แล้วมันเกี่ยวโยงจับยอดสั่งซื้อยังไงคะ คือถ้าความต้องการในฝั่งผู้บริโภค หรือ end user เนี่ยมันเปลี่ยนฐานไปสู่ระดับที่ใหญ่กว่าเดิมแบบถาวรแหละครับ อ๋อ แปลว่าฐานปกติมันจะไม่ใช่จุดเดิมอีกต่อไปแล้ว ถูกต้องครับ แล้วในจังหวะนั้น คู่ค้าก็ต้องกลับมาสั่งออเดอร์ล็อตมหึมา เพื่อตอบรับดีมานด์ใหม่ ในเวลาเดียวกันที่โรงงานแห่งใหม่ และคลังสินค้าอัตโนมัติของ AI เปิดเครื่องเดินสายผ่านเสร็จพอดี โห ภาพมันต่อกันพอดีเป๊ะเลยนะคะ สุดแล้วเนี่ยการก้าวกระโดดของกำไรในวันนั้น มันจะสร้างแรงเหวี่ยงได้น่ากลัวขนาดไหนครับ โอ้โห มุมมองนี้ลึกมากเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การรอกลับไปที่เดิม แต่คือการรอรับคลื่นลูกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมบนฐานการผลิตที่พร้อมสุดๆ และต้นทุนที่เบาหวิว เป็นอะไรที่เพื่อนซีผู้ฟังต้องกลับไปทำกันบ้านต่อเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักลงทุนครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ร่วมเจาะลึกงบแล้วก็ยุทธศาสตร์ของ AAI ไปด้วยกัน ขอบคุณยอดซูเปอร์แตงส์ทุกยอดเลยนะคะ แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งเข้ามาคอยอยู่เคียงข้างและเป็นพลังงานขับเคลื่อนชั้นดีให้กับทีมงาน AAI ของเรา ได้สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับผม และแน่นอนค่ะ เราจะปิดท้ายเพื่อเฉยๆไม่ได้สำหรับเพื่อนสีมดงานคนไหนที่กำลังจับตาเฝ้ามองหุ้นกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงหรือกลุ่มส่งออกของไทยอยู่นะคะ ครับผม จากข้อมูลโครงสร้างงบที่เราแกะกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าสัญญาณการฟื้นตัวของกำไรรวมแบบ Q on Q ที่บวกขึ้นมา 25% นี้ จะมีพลังแรงพอที่จะหนุนให้ราคาหุ้นพลิกตัดหน้าปัดแนวชนทะลุขึ้นไปกรอบบนได้สำเร็จไหมคะ หรือว่าพายุลูกนี้จะยังไม่จบง่ายๆ คอมเมนต์มุมมองเด็ดๆของทุกคนไว้ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราคงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน